ตอนนี้ขับขึ้นเขานะใช้เกียร์ต่ำเกียร์หน้าต่ำเกียร์หลังสูงต่ำที่ว่าคือเกียร์ด้านหน้าเฟืองใช้เฟืองเล็กสุดส่วนเกียร์ด้านหลังใช้เฟืองใหญ่สุดนะจักรยานตัวนี้ปรับแฮนด์หลังทางขวานะปรับเกียร์หลังทางขวาเกียร์หน้าทางซ้ายนะทีนี้การหายใจเนี่ยปั่นขึ้นเนินเราจะใช้ออกซิเจนเยอะวิธีแก้ของผมก็คือหายใจเข้า2ครั้งลึกๆแล้วก็หายใจออก2ครั้งลึกๆเข้าลึกๆ2ครั้งออก2ครั้งสำหรับผมนะมันช่วยได้เยอะเลยตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วอากาศหนาวใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วทุกคนอีกนิดเดียวถึงแล้วพอวิ่งทางลาดเนี่ยเราก็ปรับเกียร์ให้มันเป็นเกียร์ธรรมดาได้แล้วนะที่ผมชอบเลยก็คือปรับไว้ตรงกลางแต่เกียร์หน้าผมคงไว้เป็นเกียร์ต่ำสุดส่วนเกียร์หลังผมก็ปรับมาเป็นเกียร์อันกลางๆแทนนะเนี่ยมันก็จะได้ใช้แรงถีบเราเต็มที่ไม่งั้นมันจะฟรีนะปรับเกียร์ให้มันเล็กลงไม่รู้ในกล้องมืดป่ะนะแต่ไฟมีแค่ด้านซ้ายออกกำลังกายทั้ง3 ทุ่มกว่าทุกคนโดยอุณหภูมิที่เล็กตัวเดียวไม่ติดลบนี่ใช้คุณภาพ 4K นะกันสั่น 4K ไม่รู้เป็นยังไงนะคอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้เป็นกล้องแอคชั่น4นะฮะของ DJI ขับที่นี่เกียร์หน้าผมจะใช้ต่ำสุดเลยนะเพราะว่าเนินที่นี่เยอะมากเดี๋ยวก็ขึ้นเนินลงเนินสแตนบายข้างหน้าไว้เตียต่ำสุดเลยสำหรับไต่เขาไต่เนินส่วนข้างหลังก็แล้วแต่เลยขึ้นเนินก็ปรับสูงสุดลงล่างก็ปรับต่ำสุดมันจะสลับกันนะหน้าหลังข้างหน้ากันไกลข้างหน้าไกลๆก็คอนโดเพื่อนนะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าอยู่ไกลๆนู้นมี2 ตึกอันนี้ลงเขาแล้วพอลงเขาเราก็กลับสลับกันเกียร์หลังเมื่อกี้เราใช้เฟืองสูงสุดใช่ปะเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นต่ำสุดแล้วเบรกเวลาเขาโค้งใช้เบรกหลังนะลงเขาก็เหมือนกันใช้เบรกหลังก่อนไม่งั้นน่ะมันคว่ำนะครับนี่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะประสบการณ์การขี่จักรยานที่นี่เลยนะเพราะที่นี่เขามีเลนจักรยานปลอดภัยนะคนเขาเคารพกฎหมายขับรถกันคือคนข้ามถนนคนจักรยานนี่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในท้องถนนเลยนะเขาต้องแบบหลบถ้าเห็นบ้านข้างๆนี่สวยไหมเป็นโซนบ้านคนรวยนะแถวนี้ว่าจะบ้านเดี่ยวไม่ติดกันเนื้อที่จะห่างกันแต่ถ้าเป็นในเมืองกับบ้านแบบหลังติดกันเลยป้ายสต็อปนี่คือเราต้องหยุดก่อนเลยนะหยุดแบบ completely เขาบอกหยุดอย่างสมบูรณ์แล้วก็ค่อยไปต่อได้
หยุดแล้วมองซ้ายขวาซ้ายแล้วถึงไปต่อได้ ถ้าเป็นรถนะแต่จักรยานไม่น่าจะมีข้อยกไม่น่าจะแบบเป็นกฎแบบเดียวแต่ปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีอะเจอป้ายสต็อปคือต้องหยุดแล้วมองซ้ายขวาซ้ายเพราะว่ารถบางคันเขาไม่หยุดนะอย่างคนขับใหม่ๆเนี่ยปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนนะอะไรมันก็ไม่100%